สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกข้อมูลเชิงธุรกิจและการลงทุนของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ค่อนข้างจะ exclusive และน่าสนใจมากๆ มาชวนคิดกันครับ ใช่เลยค่ะ ภารกิจของการเจาะลึกในวันนี้คือ เราจะมาชำแหละข้อมูลโครงสร้างอุตสาหกรรมไฟแนนซ์รถบรรทุกกันค่ะ แบบเจาะลึกถึงแก่นเลย ฮะ ซึ่งข้อมูลรอบนี้เราดึงมาจากหลายแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ เพื่อเอามาประกอบร่างและวิเคราะห์แบบคิด2ชั้นให้ทุกคนฟัง คือบริบทตอนนี้เนี่ย GDP บ้านเราโตวนเวียนอยู่แค่แถวๆ 1.5 ถึง 2.5% ใช่ไหมคะ ใช่ครับ หนี้ครัวเรือนก็สูงปรี๊ดทะลุเพดานไปแล้ว ครับ ภาพหน้าฉากที่เราเห็นกันชัดๆเลยก็คือ บรรดาผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME เนี่ยแทบจะไม่มีกำลังซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงกันแล้วเต็นท์รถใหม่นี่เงียบเหงามาก ใช่ค่ะ แต่ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเราไปชำแหละหน้างบการเงินไตรมาสแรกปี 2026 ของยักษ์ใหญ่สินเชื่อรถบรรทุกอย่าง THANI และก็ ASK เนี่ย กำไรสุทธิเขากลับพุ่งทะยานทะลุ 30% เลยนะครับทั้งคู่เลย โตทั้งเทียบกับปีก่อนแล้วก็เทียบกับไตรมาสก่อนหน้าด้วย โอ้โห ท่ามกลางเศรษฐกิจฝืดๆแบบนี้นะคะ เราก็เลยเปรียบเปรยแบบนี้ค่ะ ว่าเมื่อน้ำในแม่น้ำสายหลักอย่างพวกรถใหม่ป้ายแดงมันเหือดแห้ง ปลาทั้งหลายก็ต้องดิ้นรนไปหาแหล่งน้ำรอง นั่นก็คือตลาดรถมือสอง เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ วันนี้เราเลยจะมาไขความลับกันค่ะ ว่าใครคือคนที่ตักตวงผลประโยชน์จากแหล่งน้ำรองนี้ได้มากที่สุด เรามี 3 ประเด็นเด็ดๆที่จะมาเล่าให้ฟัง ประเด็นแรกเลยคือปรากฏการณ์ The Great Fleet Migration ครับ หรือการอพยพครั้งใหญ่ของฟีดรถบรรทุก น่าสนใจค่ะ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องกำไรที่พุ่งสวนทางกับพอร์ตที่หดตัว เดี๋ยวเราจะมาแกะรอยกันว่า 2 บริษัทนี้เขามีกลยุทธ์เดินสวนทางกันยังไง และประเด็นสุดท้ายนะคะ คือความลับของขุมทรัพย์จากรถยึดค่ะ ว่าทำไมราคารถมือสองที่ฟื้นตัว ถึงกลายมาเป็นไม้ตายลบหนี้เสียได้ ครับผม เรามาเริ่มเจาะลึกส่วนแรกกันเลยดีกว่า ความต้องการที่มันพุ่งสูงขึ้น มันควรจะทำให้รถมือสองขาดตลาดแล้วราคาแพงขึ้นจนซื้อไม่ลงหรือเปล่าคะ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยยอดจดทะเบียนรถบรรทุกเก่า มันพุ่งทำสถิติสูงสุดในรอบ 9 ไตรมาสเลยนะครับ เดี๋ยวนะคะทำไมซัพพลายรถพวกนี้มันถึงทะลักเข้ามาได้เยอะขนาดนั้นคะ ตรงนี้แหละครับคือปรากฏการณ์ The Great Fleet Migration ที่ผมเกริ่นไป บริษัทขนส่งขนาดใหญ่ระดับองค์กรเนี่ยเขาแห่เทขายรถ 10 ล้อแล้วก็ 6 ล้อ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลกันขนาดใหญ่ อ๋อ เขาเทขายเพื่อเปลี่ยนไปใช้รถบรรทุก EV ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ยอดจดทะเบียนรถบรรทุก EV พุ่งขึ้นไปถึง 15% เลย คือบริษัทใหญ่ๆ พวกนี้เขาโดนบีบด้วยนโยบายลดคาร์บอน แล้วก็มีเรื่องมาตรการภาษีด้วย พอบริษัทใหญ่โละรถดีเซลสภาพดีๆ อายุสัก 5-7 ปีออกมาพร้อมๆกัน ตลาดมันก็เลยเปลี่ยนจากตลาดของผู้ขาย กลายเป็นตลาดของผู้ซื้อทันที ใช่เลยครับ รถมือสองแบรนด์ตลาดอย่าง Isuzu หรือ Hino ก็เลยทะลักเข้าเต็นท์รถ แล้วราคาลงมาอยู่ในจุดที่ SME กับเกษตรกรจับต้องได้ แบบนี้เขาเรียกว่า product mix shift ใช่ไหมคะ คือเปลี่ยนพฤติกรรมไปซบตลาดรถเก่าเพื่อเซฟต้นทุนทำกิน แม่นยำมากครับ มันคือการเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดันให้กำไรของบริษัท Finance โตกระฉูดนั่นเอง ทีนี้เราขยับมาชำแหละงบการเงินเชิงนิติวิทยาศาสตร์หรือ financial forensic กันบ้างค่ะ ได้เลยครับ คือท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้ ปกติ leasing ต้องโดนพิษรถยึดลานประมูลเล่นงานใช่ไหมคะทำไมงบ Q1 ถึงออกมาสวย อย่างธานีกำไรสุทธิปาไป 340 ล้านบาท ส่วน ASK ก็ทะลุ 200 ล้าน ตรงนี้เราต้องใช้หลักคิด 2 ชั้น หรือ second level thinking เข้ามาเจาะดูครับปกติแล้วเวลาคนผ่อนไม่ไหวโดนยึดรถ Finance เอาไปประมูล มันจะเกิด LGD หรือ loss given default อ๋อ ตัว LGD นี่ย่อมาจากผลขาดทุนจากการยึดรถใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือส่วนต่างที่ขายทอดตลาดได้น้อยกว่านี้ที่เหลืออยู่ แต่ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยดัชนีราคาประมูลรถบรรทุกมือสองมันดีดตัวกลับอย่างแรง เพราะว่า SME แห่กันไปประมูลรถมาใช้งานตามที่เราคุยกันเมื่อกี้ ถูกต้องครับ ความต้องการมันมาหนุนให้ราคาขายทอดตลาดรถยึดปรับตัวดีขึ้นตามโครงสร้างเลย ผลก็คือ LGD มันลดลงหัวภาพ โอ้โห พอราคาหน้าลานประมูลมันดีด รอยรั่วที่เคยขาดทุนหนักๆก็หดลง แบบนี้มันจะท้อนในงบยังไงคะ มีตัวอย่างชัดๆไหมคะ ชัดที่สุดคือแทนีครับเขาใช้จังหวะเนี้ย
เร่งระบายสต็อกรถยึดจากที่เคยค้างอยู่เป็นพันคัน ให้เหลือแค่ประมาณ 300 คันครับ อือหือแล้วผลลัพธ์บรรทัดสุดท้ายเป็นยังไงคะ มหัศจรรย์มากครับ แทนที่เขาจะรับรู้ผลขาดทุน เขากลับสามารถบันทึกการกลับรายการผลขาดทุนจากการด้อยค่าของทรัพย์สินรอการขาย ดันกลับมาเป็นกำไรบวกตั้ง 21 ล้านบาท เดี๋ยวอธิบายง่ายๆให้คนฟังเห็นภาพนิดนึงนะคะ คือปีก่อนๆเขาตั้งสำรองเผื่อขาดทุนหักกำไรไปแล้ว แต่พอปีนี้ดันขายได้ราคาดีกว่าที่คิด ก็เลยต้องเอากลับมาบวกเป็นกำไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ และที่เด็ดกว่านั้นคือ ภาระที่เขาต้องตั้งสำรองหนี้เสียหรือ ECL ก็ลดลงเหลือแค่ 111 ล้านบาทเท่านั้นเอง ลดลงไปเยอะมาก โอ้กลายเป็นว่ารถยึดที่เป็นหนี้เสียกลายมาเป็นขุมทรัพย์ซ่อนรูปที่ช่วยพลิกงบได้อย่างแนบเนียนเลยนะคะ ครับผม แต่กำไรไม่ได้มาจากการขายเก่งอย่างเดียวนะครับ เราต้องสแกนเสบียงทุน หรือ cost of funds ของพวกเขาด้วย น่าสนใจค่ะกำไรจะยั่งยืนได้มันต้องมาจากการรีดไขมันหลังบ้านด้วย ฝั่งธานีเขาจัดการต้นทุนยังไงคะ ธานีเขาใช้กลยุทธ์ลดหนี้หรือ deleveraging ครับ คือเอาเงินสดที่เก็บหนี้ได้เนี่ยไปทยอยคืนหุ้นกู้ชุดเก่าที่ดอกเบี้ยแพง อ่าฮะ เหมือนโยนถุงทรายทิ้งเพื่อลดน้ำหนักบอลลูนให้ลอยผ่านพายุไปได้ ๆ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ผลก็คือ cost of funds ของเขาลดลงสู่ระดับ 3.1% แล้วก็กดอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ หรือ cost to income ลงมาเหลือแค่ 22% ต่ำในระดับที่น่าทึ่งมากนะคะ แล้วฝั่ง ASK ล่ะคะ ทาง ASK เนี่ยเขาอาศัยจังหวะต้นทุนการเงินในตลาดที่ลดลง ไปทางส่วนต่างดอกเบี้ยหรือ spread ให้กว้างขึ้นครับ ขยับไปแตะระดับ 4.18 ถึง 4.31% เลย อ๋อ แปลว่าทุกสัญญาที่เขาปล่อยกู้ เขาจะได้เนื้อกำไรที่หนาขึ้นกว่าเดิม ถูกต้องครับ นี่คือวินัยหลังบ้านที่ทำให้กำไรสองเจ้านี้โตกระโดดครับ งั้นเมื่อเราเห็นแล้วว่า หลังบ้านเขาจัดการบาดแผลในอดีตได้ดีเยี่ยม ทีนี้เราขยับมาดูกันที่แบบจำลองความเสี่ยงและแต้มต่อการเติบโตในอีก 3 ปีข้างหน้าบ้างค่ะ ครับผม สองเจ้านี้เขาไม่มีแผนจะลุยต่อยังไงคะ ใครจะทนทานต่อพายุเศรษฐกิจมากกว่ากัน ตอนนี้โมเดลการเติบโตเขาสวนทางกันชัดเจนมากครับ เริ่มที่ ASK ก่อน เจ้านี้มาแนวกลยุทธ์เชิงรุกหรือ offensive เต็มพิกัดเลย รุกยังไงคะท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาตั้งเป้าขยายพอร์ตสินเชื่อใหม่ดุดดันถึงบวก 50% เลยครับ หลังจากที่ปีก่อนพอร์ตหดตัวไป 30% เดี๋ยวค่ะ 50% เลยเหรอคะ เขาเอาความมั่นใจมาจากไหนคะที่จะเร่งเครื่องปล่อยกู้เบอร์นี้ เขาเน้นฐานลูกค้าเก่าที่มีประวัติชำระหนี้ดีเยี่ยมครับ คือเอา Data มาคัดกรองแบบเข้มๆเลย เขาคาดหวังว่าจะกด NPL ลงมาเหลือ 7.5% แล้วรักษา Credit Cost ไว้ที่ 2.3% ได้ คือบุกทะลวงในกลุ่มคนที่ชัวร์ว่าจ่ายไหว แล้วฝั่ง DHNI ล่ะคะ โมเดลต่างกันยังไง THNI มาแนวกลยุทธ์เชิงรับหรือ defensive ครับ เขายอมให้พอร์ตสินเชื่อตัวเองหดตัวต่อไป อย่างไตรมาสล่าสุดก็หดไปอีก 2% คือถ้าไม่ชัวร์จริงๆ เขาไม่ปล่อยกู้ใหม่เลย แล้วเขาเน้นทำอะไรคะถ้าไม่ปล่อยกู้ เขาเน้นคุม NPL ให้อยู่ระดับต่ำแค่ 2% ครับ แล้วก็ตุนสิ่งที่เรียกว่า coverage ratio หรืออัตราส่วนการตั้งสำรองต่อหนี้เสีย เอาไว้สูงปรี๊ดถึง 160% แทรกนิดนึงค่ะ ไอ้อัตราส่วน 160% เนี่ย แปลว่าถ้ามีหนี้เสีย100 บาท เขาเตรียมเงินสดไว้รอจ่ายชดเชยแล้ว 160 บาท แบบนั้นใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ มันคือประกันเงินสำรองหรือ buffer ที่หนาแน่นมากๆ ทีนี้ขอตั้งคำถามท้าทายเพื่อทำ sensitivity analysis หน่อยนะคะ สมมุติว่ามันมีความเสี่ยงเชิงระบบโผล่มาล่ะคะ อย่างเช่นอะไรครับ ก็อย่างภาวะสงครามในตะวันออกกลางที่อาจจะยืดเยื้อ หรือสมมุติราคาน้ำมันดีเซลพุ่งทะลุเพดานจน SME จ่ายหนี้ไม่ไหว ไหนจะกฎเกณฑ์ responsible lending ที่เข้มงวดขึ้นอีก โมเดลของใครจะรอดคะ ถ้าเจอ macro risk แรงๆ แบบนั้นเนี่ย โมเดลบุกแหลกของ ASK จะมีความอ่อนไหวสูงกว่าครับ ถ้าราคาน้ำมันช็อคขึ้นมา ลูกค้าที่เคยประวัติดีอาจจะล้มกระดานได้ สินเชื่อก้อนใหม่ที่ปล่อยไปตั้ง 50% อาจจะกลายเป็นดินพอกหางหมู แล้วทานนี่ล่ะคะ ส่วนทานี่เนี่ยแม้รายได้บรรทัดแรกอาจจะดูไม่หวือหวา แต่งานนี้บัฟเฟอร์ 160% ของเขาจะทำหน้าที่เป็นโชคอัพดูดซับแรงกระแทกได้อย่างแข็งแกร่งเลยครับ ต่อให้เศรษฐกิจสะดุดเขาก็แทบไม่ต้องควักเนื้อตั้งสำรองเพิ่ม เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ฝั่งหนึ่งเน้นตักตวงโอกาส ส่วนอีกฝั่งสร้างบังเกอร์รับพายุ
มาถึงช่วงสุดท้ายของเรากันค่ะ หน้าปัด Technical และมูลค่าหุ้นหรือ Valuation Dial ครับผม ถ้าเราจะประเมินความคุ้มค่าหรือมองหา Margin of Safety ของกลุ่มนี้ ตัวเลขน่าสนใจทีเดียวครับ กางหน้าปัดให้ดูหน่อยค่ะ 2 ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ธานีนะครับ ตอนนี้เทรดอยู่ที่ forward PBV ประมาณ 0.69 เท่า อ๋อ 0.69 เท่า ก็คือซื้อหุ้นตอนนี้เท่ากับจ่ายแค่ 69 สตางค์แลกกับสินทรัพย์มูลค่า 1 บาทของบริษัทใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ถึงจะดูสูงกว่าคู่แข่งนิดหน่อย แต่เขาให้ Dividend Yield น่าสนใจระดับ 5-6% เลยนะครับ นักวิเคราะห์ให้เป้าหมายเชิงพื้นฐานอ้างอิงไว้ที่ 1 บาท 60 สตางค์ครับ ถือว่าปันผลน่าดึงดูดเลยนะคะ แล้ว ASK ล่ะคะ ASK นี่เทรดต่ำกว่าอีกครับ PBV อยู่แค่ประมาณ 0.53-0.62 เท่า ส่วน PE ก็อยู่แถวๆ 10.9 เท่า มีปันผลประมาณ 4.4% ครับ เป้าหมายอ้างอิงของนักวิเคราะห์จะอยู่ราวๆ 11 บาทท้วนครับ แปลว่า ASK จะเหมาะกับคนที่เชื่อมั่นในรอบการฟื้นตัวของพอร์ตสินเชื่อสินะคะ ขอวางพิกัดบังเกอร์เชิงยุทธวิธีก่อนจบสักนิดนะคะ เชิญครับ คือการวิเคราะห์ของเราวันนี้ทำเพื่อความเข้าใจโครงสร้างธุรกิจนะคะ ไม่ได้ชี้ชวนการลงทุน แต่ถ้ามองผ่านกรอบราคาเนี่ย แนวรับสำคัญระดับประการหินของกลุ่มนี้ จะอยู่โซนล่างใกล้เคียงกับมูลค่าทางบัญชี หรือ book value เพื่อจำกัดดาวไซด์ค่ะ แล้วแนวต้านล่ะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญด่านชนแรกก็คือการทดสอบเป้าหมายราคาตามโมเมนตัมผลประกอบการที่กำลังฟื้นตัวนี่แหละค่ะ ว่าจะยืนระยะได้ไหม เป็นมุมมองทาง Tactical ที่เฉียบคมมากครับ ค่ะ ก่อนจะลากันไปเราต้องขอบคุณกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยซัพพอร์ตและสนับสนุนค่ากาแฟรสธรรมชาติให้กับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ ครับผม และเพื่อเป็นการรับสมองด้วยหลักการคิด 2 ชั้น ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามปลายเปิดให้ทุกท่านเอาไปคิดต่อครับ น่าตื่นเต้นค่ะคำถามคืออะไรคะ วันนี้เราเห็นแล้วว่าการประเมินราคารถดีเซลมือสองที่แม่นยำคือหัวใจที่สร้างกำไรให้ไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ช่วยลบหนี้เสียได้เยอะเลย แต่ลองคิดดูนะครับ ในอีก 3-5 ปีข้างหน้า เมื่อรถบรรทุก EV ที่บริษัทใหญ่ๆเพิ่งซื้อไปรอบนี้ มันเริ่มตกรุ่น หรือแบตเตอรี่เสื่อมสภาพจนโดนโละออกมา บริษัทไฟแนนซ์เหล่านี้จะเอาเกณฑ์อะไรมาตีราคาซากรถ EV พวกนี้ครับ และความเสี่ยงใหม่ตรงนี้จะเปลี่ยนขุมทรัพย์รถยุทธในวันนี้ ให้กลายเป็นกับระเบิดในวันข้างหน้าหรือไม่ โอ้โห เป็นประเด็นชวนคิดที่ลึกซึ้งมากค่ะ โมเดลตีราคาของเครื่องยนต์ดีเซลอาจจะเอามาใช้กับแบตเตอรี่ EV ไม่ได้แน่ๆ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาแชร์ความเห็นกันเยอะๆนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เจาะลึก วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะได้มุมมองกลับไปต่อยอดกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ